มาทักทายแฟนเพจหน่อยสวัสดีค่ะเห็นมามีคนจริงด้วยแล้วยังไงอ่ะพี่สายฟ้าสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่พานุสวัสดีครับน่าจะถึงดูเลยคอยต่อไปคอยดูนี่สิ ต่ออยู่ต่อแต่ว่าไม่รู้มันได้หรือไม่ได้ อยากเห็นแม่ชมนี่เฮ้ยตั้งแต่ที่ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่คืนเมื่อวานก็ไม่คืน ปรับได้ไหม ไม่ได้ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สายฟ้าสวัสดีครับให้ผสมแก้มซิสวัสดีครับอ๋อพี่สายฟ้าหนูจะจิกหัวป้าไม่ได้ลูกนี่ขอป้าหวานดูแป๊บเดียวป้าหวานไม่เห็นคอมเมนต์พี่พาพี่สายวันนี้นะคะอย่าลืมนะ เราจะแม่ชมจะเดินพรมตอนเวลา 5 โมงเย็นของที่คานซึ่งไม่รู้เป็นเวลากี่โมงใช่ไหมคะพี่สายฟ้ากี่โมงคะกี่โมงครับพี่สายฟ้ากี่โมงพูดก่อนคอยติดตามด้วยเนาะพี่สายฟ้าส่งถูกสิส่งถูกหนูจะอ้อยกับคนดูทางนี้ไม่ได้นะลูกพี่พายุส่งจุบหน่อยที่ไหนอ่ะรู้ไหมนะขอดูหน่อยพี่หวานแบบพี่สายฟ้าดูพี่สายฟ้ายิ้มพุงพลอยน้องเรียกพุงคืออะไรที่นี่ใกล้จะที่นี่บ่าย 3 นิดน้าพลอยมาด้วยค่ะน้าพลอยมาเป็นกำลังใจให้